เมื่อคืนนี้ข้าฝันเห็นสิ่งที่ประหลาดมากพวกเขาให้สัญญาณบางอย่างในฝันครั้งแรกข้าเห็นว่าโลกนี้คือที่นอนของข้าภูเขาที่สูงที่สุดของหิมาลัยคือบ่อรองของข้าแขนซ้ายข้าเท้าบนมหาสมุทรตะวันออกและมือขวาเท้าบนมหาสมุทรอาระเบียนเท้าสองข้างของข้าสัมผัสมหาสมุทรทางใต้ในฝันครั้งที่สองของข้าเห็นหญ้าชื่อตรียางงอกจากสะดือของข้าและมันเติบโตจนแตะเมฆบนฟ้าได้ในฝันครั้งที่สามของข้าเห็นผู้คนนับไม่ถ้วนทุกวรรณะทุกศาสนามายืนที่เท้าของข้าในฝันครั้งที่สี่ของข้าเห็นนกมากมายหลากสีสันมาหาข้าจากทั่วทุกสารทิศแต่พอพวกมันเข้ามาใกล้ข้าพวกมันก็กลายร่างพวกมันเปลี่ยนสีเป็นสีขาวมันเป็นสัญญาณบอกว่าผู้คนทุกวรรณะและศาสนาจะมาหาข้าไม่มีแล้วความแตกต่างในฝันที่ห้าของข้าเห็นตัวเองยืนอยู่ใต้ภูเขาโคลนและคุกใต้ดินข้าปีนขึ้นไปบนยอดเขาและปีนลงมาแต่ตัวข้าไม่เปื้อนโคลนนี่เป็นสัญญาณบอกว่าข้าจะบริสุทธิ์แม้อยู่ในเลนตกความฝันของท่านข้าไม่เข้าใจเลยสักนิดข้าก็พยายามหาความหมายจากฝันเหล่านี้เสียงก้องอยู่ในใจของข้าบอกว่าข้าจะเข้าถึงหนทางแห่งอิสรภาพท่านต้องกินข้าวมัทุปายาตซะก่อนข้าวมัทุปายาตในชามทองคำก็เป็นเรื่องบังเอิญก่อนหน้าข้าคนที่ขวนขวายหาความจริงนั้นคงจะกินข้าวมัทุปายาตในชามทองคำแบบนี้กันทั้งนั้นแล้วข้าจะสำเร็จมรรคผลหรือเปล่าล่ะเนี่ยท่านกินเถอะชามทองคำเนี่ยข้าขอมันจะได้ไหมได้สิงั้นตามเข้ามาข้าอยากจะทดสอบอะไรบางอย่างนี่คือการทดสอบอะไรถ้าหากข้าใกล้ความจริงชามทองคำใบนี้จะลอยทวนกระแสของน้ำไปไม่งั้นก็จมลงไม่ว่าผิวหนังของข้าจะไหม้ไม่ว่าร่างกายจะทรุดโทรมไม่ว่ากระดูกของข้าจะต้องปรุพรุนแต่ข้าจะไม่ขอลุกขึ้นจากที่นั่นถ้า
ข้าไม่สามารถตรัสรู้ได้ ข้าขอตายเสียดีกว่า